3 ปีครึ่งพวกเราเหล่าบลิงรอคอยประหนึ่งจำศีลข้ามกับข้ามกันแล้วแม่แบล็คพิงค์กลับมาคราวนี้ไม่ได้มาแค่ทวงบัลลังก์นะแต่แม่พุ่งทะลุอวกาศทิ้งแรงโน้มถ่วงโลกไปแล้วโว้ยสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไอสไตล์ CG ครับผมวันนี้ไอจะพาทุกคนมาสวมวิญญาณนักสืบและนักวิจารณ์ศิลปะกันหน่อยเพราะเราจะมาแกะเปลือกชำแหละวิเคราะห์แบบจัดเต็มกับ MV ตัวใหม่ล่าสุดที่สร้างแรงสั่นสะเทือนระดับแผ่นดินไหวเพลง Go ซิงเกิลหลักจากมินิอัลบั้ม Deadline ของ4สาว Blackpink ที่เพิ่งปล่อยมาสดๆร้อนๆวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2026 นี้เองก่อนจะไปดูความปังของ MV เราต้องเข้าใจความขลังของบริบทกันก่อนคือพวกเธอห่างหายจากการคัมแบ็กแบบฟูลทีมไปถึง 3 ปี 5 เดือนนับตั้งแต่อัลบั้ม Born Pink ปี 2022 โน่นระหว่างนั้นแต่ละคนก็ไปฉายเดี่ยวเก็บเลเวลทั้งด้านดนตรีแฟชั่นและการแสดงจนเติบโตและมีลายเซ็นของตัวเองชัดเจนมากสถิติที่ผ่านมาของพวกเธอก็คือโหดจัดเบอร์สุดเป็นเกิร์ลกรุ๊ปเอเชียวงแรกที่ได้ขึ้นเป็นเฮดไลน์ในงานโคเชล่าอัลบั้ม Born Pink ฟาดอันดับ1ทั้ง US Billboard 200 และ UK Official Album Chart โดยยอดขายถึง 2.14 ล้านชุดทัวร์คอนเสิร์ตเดียวดึงคนดูได้ 1.8 ล้านคนทั่วโลกแถมยังเป็นศิลปินกลุ่มแรกของโลกที่ยอด Subscribe บน YouTube ทะลุ 100 ล้านบัญชีคือแม่มาถึงจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารในวงการเพลงแล้วจะทำงานศิลปะแบบไหนก็ได้ไม่ต้องแคร์ข้อจำกัดทางการตลาดเดิมๆอีกต่อไปครับมาพูดถึงเรื่องโครงสร้างดนตรีกันบ้างเพลง Go รอบนี้ฉีกแนวเดิมที่วงเคยทำมาแบบหน้ามือเป็นหลังมือเพลงมาในแนว EDM ที่ดุดันก้าวร้าวออกแบบมาเพื่อระเบิดพลังในสนามกีฬาขนาดใหญ่งานนี้ได้ตัวพ่ออย่างเดวิดเกตตาดีเจระดับตำนานที่เคยทำเพลง Love Sick Girls เมื่อปี 2020 มาร่วมงานอีกครั้งทำให้เสียงเบสต่ำแบบ Crunching EDM มีความตึงเครียดและกระแทกกระทันสุดๆค่าย YG ระบุเลยว่าเพลงนี้สื่อถึงความกล้าหาญและความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันท่อนฮุกที่เป็นประโยคสวดมนต์ปลุกใจ Blackpink I'll make yeah นี่คือฟังแล้วฮึกเหิมอยากลุกไปทุบกำแพงบ้านส่วนเพลงอื่นๆในมินิอัลบั้ม Deadline อีก 4 แทร็กก็คือการโชว์ของสุดๆ Jump แทร็ก Pre-Release ที่ปล่อยมาเดือนกรกฎาคม 2025 เป็นแนวฮาร์ดสไตล์บีทเร็วปรี๊ดเพลงนี้ประสบความสำเร็จด้วยการฟาดอันดับ1 Billboard Global 200 ไปสวยๆ Me and Mine มาแนวเรโทรฮิปฮอป R&B เน้นโชว์พลังเสียงร้องฟีลลิ่งคล้ายวง Destiny's Child ในเวอร์ชั่นปี 2026 Champion เพลง Arena Rock แล้วปลุกใจโครงสร้างฮึกเหิมชวนให้นึกถึงเพลงระดับตำนานอย่าง We Will Rock You ของ Queen Fuckboy เพลงป๊อปแก้แค้นพูดถึงกฎแห่งกรรมแบบขมขื่นและเยือกเย็นในฐานะคุณทำช่อง CG อย่าง Ice นะฮะบอกเลยว่างานภาพและสัญญาวิทยาใน MV Go คือของโคตรดีแม่และทิ้งฉากแวววาวหรูหราแบบเดิมๆเปลี่ยนมาสร้างโลกสเกลจักรวาลและดิสโทเปียสุดล้ำฉากฝ่าภัยพิบัติสู่อวกาศมันคือการเปรียบเปรยถึงการหลุดพ้นจากแรงโน้มถ่วงและกรอบบังคับของอุตสาหกรรมบันเทิงไปสู่อวกาศที่ไร้กฎเกณฑ์ซึ่งพวกเธอคือผู้คุมกฎเองจากที่เคยเจ็บปวดสู่การเป็นผู้ปกครองจักรวาลสมัยเพลง How You Like That วงเคยใช้รูปปั้นโบราณสะท้อนความบอบช้ำแต่ยืนหยัดหรือ Love Sick Girls ใช้รถชนสะท้อนความสัมพันธ์ที่แตกหักง่ายมารอบนี้อวกาศในเพลง Go คือการยอมรับสภาวะความแปลกแยกของการเป็นคนดังที่ถูกมองเหมือนไม่ใช่คนพวกเธอไม่ขอความเป็นมนุษย์คืนแต่เลือกจะไปสร้างป้อมปราการครองจักรวาลเงียบๆดีกว่าไม้พายไขว้กันฉากสวมชุดดำไส้ฝ้ายสุดเท่แล้วจับไม้พาย4 อันมาไขว้กันตรงกลางจนเกิดเป็นรูปทรงเรขาคณิตมันคือสัญลักษณ์แห่งความสามัคคีครับสื่อถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันและการคุมพวงมาลัยชีวิตตัวเองเพื่อฝ่ามรสุมในวงการทรายสีขาวฉากที่ทรายหมุนวนกลางอากาศแล้วรวมตัวเป็นคำว่าโกทรายคือสัญลักษณ์ของเวลาและความกระจัดกระจายแต่พวกเธอสามารถควบคุมมันเพื่อสร้างพลังขับเคลื่อนก้อนใหม่ให้พุ่งไปข้างหน้าได้แต่ระดับตัวแม่คัมแบ็กจะให้ราบรื่นก็คงไม่ใช่ก่อนวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2026 เกิดเหตุการณ์ข้อมูลเพลงรั่วไหลแล้วดราม่าก็บังเกิดหนักมากเพราะแฟนคลับตาดีไปเห็นชื่อโปรดิวเซอร์ดร.ลูคร่วมแต่งเพลงซึ่งตาคนนี้เนี่ยมีประวัติเช้าพัวพันคดีล่วงละเมิดทางเพศในอุตสาหกรรมดนตรีตะวันตกแฟนๆก็ปรี๊ดแตกสิครับภาพลักษณ์วงคือพลังหญิงแต่ทำไมถึงให้คนนี้มามีส่วนร่วมค่าย YG ก็ใช้ไม้ตายเดิมคือความเงียบระดับสถาบันไม่ยอมออกแถลงการชี้แจงอะไรเลยปล่อยให้ YouTube ลบคลิปหลุด
แล้วรอให้ความสนใจกลับมาที่ตัวเพลงแทนเหตุการณ์นี้แสดงให้เห็นเลยนะว่าแฟนคลับยุคนี้ตื่นรู้เรื่องการบริโภคอย่างมีจริยธรรมกันสุดๆแต่ในด้านความสำเร็จระดับสากล MV เพลง Go เล่นใหญ่ด้วยการใช้เทคนิคกระพริบชื่อเพลงเป็นหลายภาษาทั้งเกาหลีสเปนไทยจีนญี่ปุ่นและภาษาฮินดีคำว่าชาโลที่แปลว่าไปเป็นการดึงดูดแฟนๆทั่วโลกแบบจงใจแถมวงยังยกระดับตัวเองด้วยการจับมือกับพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเกาหลีทำโปรเจกต์ NMK X Blackpink ระหว่างวันที่ 27 กุมภาพันธ์ถึง 8 มีนาคม 2026 มีสปอนเซอร์ใหญ่อย่าง Spotify Support มีการสาดไฟสีชมพูใส่พิพิธภัณฑ์สาวๆไปพากย์เสียงโบราณวัตถุและจัดงานฟังเพลง Exclusive The Road of History ที่ล็อบบี้พิพิธภัณฑ์จนตัวโซลเอาท์ทันทีที่เปิดจองนี่คือการประกาศว่าเพลงป๊อปของพวกเธอได้กลายเป็นสมบัติทางประวัติศาสตร์และศิลปะชั้นสูงไปแล้วพอเพลงปล่อยออกมาปุ๊บกระแสในเว็บบอร์ด Reddit นี่ตีกันยับแบ่งเป็น2ขั้วชัดเจนเลยฮะฝั่งอวยยศบอกว่าเพลงคุณภาพดีแบบบ้าคลั่งชื่นชมที่วงกล้าออกจากเซฟโซนโครงสร้างเพลงฉีกจากของเดิมๆแบบถอนรากถอนโคนและมองว่าความเสี่ยงครั้งนี้ประสบความสำเร็จสุดๆฝั่งช็อตฟิลบอกว่า EDM ก้าวร้าวเกินไปแซวแรงมากว่าเหมือนซอมบี้ของ Skrillix ที่ฟื้นคืนชีพรู้สึกว่าจังหวะดรอปทำลายความลื่นไหลของเสียงร้องแถมยังมองว่าเพลงในอัลบั้ม Deadline ไม่ค่อยกลมกลืนเป็นเนื้อเดียวกันเท่าไหร่ฟังแล้วกระจัดกระจายสรุปแล้วนะครับผลงานโกในครั้งนี้ไม่ใช่แค่เพลงแดนซ์ธรรมดาแต่มันคือบันทึกทางวัฒนธรรมชิ้นสำคัญที่ประกาศว่า Blackpink ได้ยืนอยู่บนจุดสูงสุดที่ไม่อาจย้อนกลับได้อีกต่อไปและพวกเธอคือผู้กำหนดทิศทางของประวัติศาสตร์ป๊อปด้วยตัวเองเพื่อนๆล่ะครับฟังเพลงโกแล้วรู้สึกยังไงชอบงานภาพ CG ล้ำๆใน MV หรือเปล่าขนลุกเหมือนฝั่งอวยหรือช็อตฟิลเหมือนชาว Reddit บางส่วนคอมเมนต์มาเม้ามอยกันด้านล่างได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปวิเคราะห์เจาะลึกแบบนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง iStyle CG ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปเปิด MV Go ฟังเพลินๆสักพันรอบก่อนครับบาย